ธรรมะสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีติดตั้งเว็บ PHP Win นะครับเวอร์ชัน 8.7 อันนี้เป็นเว็บบอร์ดจากจีนนะครับเป็นเว็บบอร์ดตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากแล้วก็ทางผมก็ใช้อยู่นะครับก่อนอื่นนะครับเราเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับไปเบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์ localhostสำหรับ PHP My Admin นะครับอันนี้ผมเข้ารหัสนะผมลงไว้เรียบร้อยอยู่แล้วครับก็สร้างฐานข้อมูลนะครับสร้างข้อมูลเราจะสร้างอะไรครับในนี้เราจะสร้างฐานข้อมูลของเราว่าอะไรบ้านเด็กนะครับสร้างบ้านเด็กก็สร้างฐานข้อมูลใหม่บ้านเด็กโอเคเราคลิกสร้างนะครับเรียบร้อยนะครับฐานข้อมูลเสร็จแล้วเอาเข้ามาพิมพ์นี่ใหม่นะครับ localhost บ้านเด็กเข้ากันนะครับครับก็จะมาเริ่มนะครับคลิกยอมรับนะครับใน localhost นี้มันสามารถเขียนได้หมดนะครับแต่ถ้าเป็นของในโฮสต์จริงนี่เราจะต้องไปเซตค่าเป็น777ตรงนี้จะขึ้นเครื่องหมายผิดกากบาทนะสีแดงนะครับแต่ว่าตรงนี้เราใน localhost นี่จะสามารถเขียนได้เลยนะครับแต่ถ้าในนั่นจริงๆเราต้องไปปรับแก้ให้เป็นตั้งค่าเป็น777อันนั้นค่อยอธิบายทีนี้พูดถึงติดตั้งใน localhost ก่อนนะครับแล้วก็คลิกต่อไปนะครับชื่อก็ root ฐานข้อมูลนะครับรหัสผ่านฐานข้อมูลก็รหัสชื่อฐานข้อมูลบันเด็กบันเด็กผ่านคลิกต่อไปนะครับครับตอนนี้ก็ทำการติดตั้งนะครับอันนี้เราทดลองเล่นให้พอใจก่อนนะครับถ้าคิดว่าพอใจแล้วก็เราค่อยไปลองในโฮสต์ฟรีสมัครดูนะครับการติดตั้งจะสมบูรณ์นะครับนี่ครับหน้าตาของโปรแกรมเว็บบอร์ด PHP Win นี่เวอร์ชัน 8.7 นะครับมีนนี้เราเข้ามานะครับอันนี้ถือว่าเราก็ยังไม่มีอะไรนะครับมีบทหมู่ทดสอบฟอร์ทอนก็ยังเป็นจีนนะครับเป็นนั่นอยู่ฟอรัมแกลเลอรี่ก็ยังไม่มีอะไรนะครับความพวกนี้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็มีอยู่แค่นี้นี่ขั้นตอนของการติดตั้งเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันหลังจะมาแนะนำวิธีการปรับแต่งโอกาสต่อไปครับธรรมะสวัสดีครับ